consider abortion, this is the command that we must think about. เมื่อนะครับเราถูกสั่งว่าไม่ให้ฆ่าคนนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะทำ If biblically from conception or even earlier we are human, นะครับไม่ว่าจะตั้งแต่ปฏิสนธิก่อนหน้านี้นะครับในช่วงแรกๆเขาก็เป็นมนุษย์ and if biologically speaking from conception we are human, จากการพิจารณาทางชีววิทยาเราเป็นมนุษย์ตั้งแต่ปฏิสนธิมาแล้ว then as Christians we understand any external interruption of the developmental process is murder. เราก็รู้นะครับการขัดขวางจากภายนอกที่จะไม่ให้เขาไปเป็นมนุษย์ต่อไปนั่นคือการฆาตกรรม And I know that there are conditions and certain criteria that are used sometimes to support abortion. แล้วก็มีคนนะครับใช้เหตุผลนะครับหลักเกณฑ์หลายๆอย่างเพื่อที่จะมาสนับสนุนการทำการแท้ง And I just don't have time to go into every scenario. เราจะไม่เข้าไปในรายละเอียดมากนะครับ But we do have to be honest as Christians that abortion is murder. แล้วเราต้องเป็นคนที่นะครับชัดเจนนะครับในเรื่องนี้ว่าการทำแท้งคือการฆาตกรรม So in conclusion, we will say that again, humanity starts at the beginning of biological life. เพราะฉะนั้นชีวิตนะครับได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่เขามีการปฏิสนธิเป็นชีวิตขึ้นมา And any external means to stop the developmental process would be killing the human embryo. เพราะฉะนั้นถ้าไปขัดขวางกระบวนการนี้เมื่อไหร่นะครับนั่นคือการฆาตกรรม Some people use Genesis 2:7 as talking about how God breathed the breath of life into humans, and that's when they became living creatures. เกณฑ์ที่บทที่2ข้อ7บอกนะครับว่าพระองค์ได้นะครับระบายลมหายใจของพระองค์เข้าไปนะครับให้เขาเป็นมนุษย์ But that is a special circumstance when God was creating the first human. That does not apply to all situations. In other words, it doesn't take a human being born to take their first breath to actually become a human. มันมีข้อแตกต่างนะครับในการทรงสร้างของพระองค์นั้นเป็นเหตุการณ์พิเศษเมื่อพระองค์สร้างมนุษย์คนแรกแต่ที่ไม่ได้หมายความว่ามันเท่ากันกับเมื่อมนุษย์คนแรกต้องเริ่มหายใจ So Genesis 2:7 certainly doesn't support the view again that a human must be born before they're considered human. นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะมาสนับสนุนนะครับว่ามันเป็นเหมือนกันว่าเขาเริ่มหายใจก็คือเริ่มเป็นมนุษย์ Now, of course, any secular media or group or country that is not a Christian often is very biased toward abortion. ยังไงก็ตามนะครับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเลยนะครับยังไงก็ตามถ้าพูดถึงเรื่องการทำแท้งเขาจะมีอคติหรือเข้าข้างการทำแท้งอยู่แล้ว In other words, any attempt to predict exactly the point at which a human is arbitrary. เพราะฉะนั้นเมื่อจะมาพูดนะครับเรื่องว่าเมื่อไหร่จะมนุษย์ตั้งแต่จุดไหนนี่นะครับมันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง So many people will use all sorts of arguments to try to validate abortion. เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อใช้เหตุผลต่างๆนานานอกพระคัมภีร์นะครับมาบอกว่าเนี่ยมันเป็นข้อยืนยันว่ามันทำแท้งได้ But here's the comfort, and we'll stop here with this session. Here's the comfort. God knew each and every one of us before we were even conceived. นี่คือข้อหนุนน้ำใจนะครับพระองค์บอกว่าพระองค์รู้จักเราแต่ละบุคคลความจริงแล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะปฏิสนธิเลยซ้ำไป And for me, that's very comforting. อันนั้นจะทำให้เราเชื่อแล้วก็สบายใจมากขึ้นเยอะเลยครับว่านี่พระองค์พูด